สวัสดีค่ะพบกับคุณครูแปมอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเรามาต่อกันในตอนที่2นะคะพัฒนาทักษะการสื่อสารนะคะในตอนนี้นะคะเราจะได้เรียนเรื่องอะไรกันบ้างนะคะไปดูกันเลยนะแผนผังการเรียนรู้นะคะเรื่องที่1ก็คือเรื่องการอ่านนะคะเรื่องที่2การฟังการดูและการพูดนะคะแล้วก็เรื่องสุดท้ายจะเป็นเรื่องการเขียนนะคะวันนี้เรามาดูที่เรื่องการอ่านกันก่อน ซึ่งการอ่านนะคะก็จะแบ่งออกเป็นการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วนะคะแล้วก็การอ่านออกเสียงบทร้อยกลองนะคะร้อยแก้วนะคะก็หมายถึงข้อความที่เรียบเรียงอย่างสละสลวยถูกต้องตามหลักภาษาแต่ไม่มีกำหนดข้อบังคับตามฉันทลักษณ์นะคะก็คือบทความทั่วไปเนาะร้อยกลองนะคะก็คือถ้อยคำที่มีลักษณะบังคับในการแต่งซึ่งจะทำให้เกิดความไพเราะจากเสียงสัมผัสนะคะมีเสียงหนักเบาตามฉันทลักษณ์ที่กำหนดเนาะ อย่างเช่นกรกาบโคงร่ายฉันนั่นเองนะคะมาดูที่การอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วกันก่อนนะคะการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วนะคะจะต้องมีแนวทางในการอ่านดังนี้นะคะ1คือศึกษาแนวทางของเรื่องที่ปรากฏในบทอ่านนะคะโดยสรุปใจความสำคัญที่เกี่ยวข้องกับสิ่งใดนะคะว่าเป็นเหตุการณ์ใดนะคะแล้วก็ข้อ2พิจารณาคำที่อ่านยากนะคะพวกคำทับศัพท์คำศัพท์เฉพาะนะคะว่ามีการสะกดคำอย่างไรเราจะได้อ่านออกเสียงอย่างถูกต้องนะคะและข้อที่3นะคะฝึกอ่านออกเสียงเพื่อให้เกิดความคุ้นเคยกับบทที่อ่านนะคะเว้นจังหวะแล้วก็การอ่านให้มันน่าฟังเนาะ ตัวอย่างบทอ่านนะคะก็จะสังเกตเห็นว่าในตัวอย่างนี้นะคะบทอ่านนี้จะมีการนำเสนอนะคะมีการใช้ถ้อยคำที่อ่านง่ายนะคะภาษาไม่เป็นทางการเนาะแล้วก็ไม่มีศัพท์เฉพาะเนื้อหาที่แสดงนะคะก็คือพูดถึงเรื่องความรักของผู้เขียนที่มีต่อแม่นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะการอ่านออกเสียงบทร้อยกลองนะคะโดยทั่วไปก็จะมีแนวทางในการอ่านดังนี้นะคะ1คือมีความรู้ความเข้าใจฉันทลักษณ์ของบทประพันธ์ที่จะอ่านนะคะ2ฝึกอ่านออกเสียงแบบร้อยแก้วก่อนนะคะ3ฝึกอ่านออกเสียงให้ถูกต้องตามอักขระวิธีทั้งพยัญชนะสระและวรรณยุกต์นะคะ4นะคะอ่านออกเสียงให้กังวานชัดเจนนะคะและ5นะคะฝึกอ่านออกเสียงเอื้อสัมผัสคือการแปลเสียงการอ่านให้มันรับสัมผัสกับคำต่อไปนะคะและข้อสุดท้ายข้อที่6นะคะมีสมาธินะคะมั่นคงในการอ่านนะคะ 1. การอ่านกาบนะคะกาบยานี11นะคะจะมีจังหวะการอ่านอยู่2จังหวะนะคะวรรคหน้าจะมีอยู่5คำแล้วก็จะอ่านเป็น2คำกับ3คำนะคะวรรคหลังมี6คำก็อ่านเป็น3คำกับ3คำนะคะข้อที่2นะคะการอ่านกรสุภาพนะคะอันนี้จะมีอยู่7-9คำหรือว่าจะมีอยู่8คำนะคะเวลาอ่านก็จะแบ่งออกเป็น3คำ2คำแล้วก็3คำนะคะ ต่อมาการอ่านโครงสี่สุภาพนะคะจะมีจังหวะการอ่านแบบ2-3นะคะแล้วก็วรรคหลังนิยมอ่าน2กรณีนะคะก็คือเป็นคำสร้อยวรรคสุดท้ายนะคะของบทจะมีอยู่4คำก็ให้อ่านเป็น2-2นะคะเป็นยังไงกันบ้างนะคะการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วกับบทร้อยกลองนะคะไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะทีนี้มาดูที่ภาระงานของเรานะคะก็คือให้นักเรียนนะคะสรุปสไลด์ของคุณครูทั้งหมดเลยนะคะลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งในคุณครูในไลน์นะคะไลน์กลุ่มของห้องเรานี่แหละสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย